ชื่อบารมีชัยรัตน์ครับก็ทำงานอยู่สมัชชาคนจนเป็นที่ปรึกษาสมัชชาคนจนแล้วก็เราก็เป็นตัวแทนของสมัชชาคนจนในองค์กรที่เรียกว่าชื่อว่าลาเวียกับเบซิน่าทำทุกเรื่องเลยครับเรื่องหลักๆก็คือเป็นเรื่องทำงานกับชาวบ้านที่ได้รับผลกระทบจากการพัฒนาของรัฐนะฮะซึ่งสมัชชาคนจนเองเนี่ยก็มีหลายพื้นที่หลายเครือข่ายก็มีชาวบ้านที่ได้รับผลกระทบจากการสร้างเขื่อน มีชาวบ้านที่ได้รับผลกระทบจากการประกาศเขตป่า มีชาวบ้านที่ได้รับผลกระทบจากการประกาศเป็นที่ดินของรัฐ มีชาวบ้านที่เป็นส่วนของชาวประมง มีชาวบ้านที่เป็นส่วนของคนงานอะไรประมาณเนี้ยครับ ซึ่งในฐานะที่เราเป็นสมาชิกของเราเวลกับเ e ซิน่าเนี่ย เราก็ต่อสู้เรื่องกับเสรีนิยมใหม่ด้วย และเรายุทธศาสตร์ในการต่อสู้ของเราก็คือว่าเราต้องผลักดันให้มีอธิปไตยทางอาหารสิทธิเกษตรกรแล้วก็มีเรื่องเกษตรนิเวศแล้วก็มีเรื่องเกษตรนิเวศ agroecology ทีนี้เราก็เห็นว่าปัญหาหนึ่งเนี่ยของเสรีนิยมใหม่ก็คือปัญหาที่มันทำให้เกิดการเปลี่ยนแปลงสภาพภูมิอากาศซึ่งเรื่อง climate change ก็กลาย climate change ก็กลายเป็นประเด็นหลักของเราอีกประเด็นหนึ่งที่ออกมาเคลื่อนไหวมีมีนโยบาย รัฐบาลที่ผ่านมาเนี่ยสมัยพลเอกประยุทธ์เนี่ยนะก็มีนโยบายที่สำคัญก็คือนโยบายที่เรียกว่าเศรษฐกิจแบบ BCG Bio Circle แล้วก็ Green ซึ่งเป็นนโยบายที่รัฐบาลนี้ก็รับต่อมาด้วย เป็นนโยบายที่เลวร้ายมากสำหรับพวกเรา เพราะว่าเป็นนโยบายที่มันมากำหนดให้คนที่ต้องปฏิบัติตามนี้คือพวกเราคือคนจนคือเกษตรกรรายย่อยยกตัวอย่างเช่นรัฐบาลเนี่ยต้องการจะเพิ่มพื้นที่สีเขียวด้วยการประกาศพื้นที่อนุรักษ์เพิ่มขึ้น เพราะว่าเดี๋ยวจเดี๋ยวริงๆแล้วเนี่ยการเปลี่ยนแปลงทางสภาพภูมิอากาศเนี่ย climate change ในประเทศไทยเนี่ยมันเกิดต่อเนื่องมานานมากพอสมควรแล้ว อากาศมันก็ร้อนมากขึ้นเรื่อยๆฤดูหนาวมันก็สั้นลงเรื่อยๆอะไรประมาณเนี้ยครับแต่ว่าช่วงสัก10 ปีที่ผ่านมาเนี่ยผมคิดว่ามันมีการเปลี่ยนแปลงที่สำคัญก็คือว่าสภาพภูมิอากาศเนี่ยมันไม่แน่นอนเลยบางวันคุณอาจจะหนาวก็ได้บางวันคุณอาจจะร้อนก็ได้แล้วก็ฝนก็ไม่ได้ตกตามฤดูกาล นึกอยากจะตกก็ตกนึกอยากจะหยุดนึกอยากจะร้อนก็ร้อน เพราะฉะนั้นเนี่ยคุณก็ไม่รู้หรอกว่าเมื่อไหร่มันจะน้ำมันจะท่วมเมื่อไหร่ฝนมันจะน้ำมันจะแล้งเพราะฉะนั้นเนี่ยเกษตรกรรายย่อยเนี่ยก็มีปัญหามากเพราะว่ามันก็ต้องลงทุนผลผลิตก็เสียหาย อันนี้คือปัญหาที่เกิดขึ้นที่ทำไมเราถึงเห็นว่ามันเกิดclimate change ขึ้นทางรัฐบาลไทยก็ช่วยเหลือเขาก็มีเงินจ่ายค่าชดเชยช่วยเหลือให้ แต่ว่าต้องเฉพาะในที่ดินที่มีเอกสารสิทธิ์ อันนี้อย่างพวกเราเนี่ยในที่ไม่มีเอกสารสิทธิ์ก็ไม่ได้รับการช่วยเหลือรัฐบาลก็รณรงค์ให้คนตระหนักเรื่องนี้รัฐบาลเนี่ยอยากให้มีการเพิ่มพื้นที่สีเขียวเพื่อเก็บกักคาร์บอนตอนนี้รัฐบาลก็ให้บริษัทใหญ่ๆเนี่ยโดยเฉพาะเป็นบริษัทข้ามชาติเนี่ยนะครับมาสัมปทานพื้นที่ที่จะปลูกป่า เราเห็นว่าการแก้ไขปัญหาที่รัฐบาลทำอยู่ หรือว่าที่สหประชาชาติที่ UNFCCC ทำอยู่เนี่ยมันเป็นการแก้ไขปัญหาที่ไม่ถูกต้องไม่เป็นธรรมเพราะฉะนั้นเนี่ยมันต้องเปลี่ยนวิธีการแก้ไขปัญหา คือตอนนี้เนี่ยมันไม่สามารถแก้ไขปัญหาเรื่องโลกร้อนได้แล้วโลกร้อนมันเกิดการเปลี่ยนแปลงสภาพอากาศเกิดขึ้นแล้ว สิ่งที่ต้องทำคือไม่ให้มันหนักหน่วงมากขึ้นเท่านั้นเอง มันล่วงเลยเวลาที่จะแก้ไขปัญหา เพราะฉะนั้นสิ่งที่ต้องทำเนี่ยก็คือมันต้องไปหยุดภาคอุตสาหกรรม ต้องเลิกต้องเปลี่ยนวิธีการผลิตให้ได้ ถ้าเกิดคุณไม่สามารถที่ไปลดการปล่อยก๊าซเรือนกระจกให้ได้เนี่ยต่อให้คุณปลูกป่าทั้งโลกเนี่ยคุณก็ไม่สามารถที่จะเก็บกักคาร์บอนได้สำหรับพวกเราความเข้าใจของพวกเราเนี่ยคาร์บอนเครดิตก็คือว่าคนที่ปล่อยก๊าซเรือนกระจกเนี่ยเขาสามารถที่จะไปเก็บกักก๊าซเรือนกระจกได้ ถ้าเกิดเขาเก็บกักได้เท่ากับที่เขาปล่อยได้เนี่ยปล่อยเท่านี้เก็บเท่านี้ ทีนี้ถ้าเกิดเขาปล่อยมา100เขาเก็บได้110เนี่ยเขาก็มีกำไรเขาสามารถเอาไอ้10เนี่ยไปขายต่อได้อีกต่างหากอะไรประมาณนี้ซึ่งเราเห็นว่าแบบนี้เนี่ยมันเป็นการแก้ไขปัญหาที่จอมปลอมการเปลี่ยนแปลงสภาพภูมิอากาศมันเป็นการจัดการแบบรวมศูนย์อยู่แล้ว มันเป็นผลมาจากการจัดการแบบที่มันรวมศูนย์ซึ่งก็คือมันไม่เป็นประชาธิปไตย